สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่ก็จะมารับน้องสตังค์หลังเลิกเรียนนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะน้ำก็เลยระบายไม่ทันค่ะอันนี้คุณแม่ก็อยู่หน้าตลาดนะคะน้ำระบายไม่ทันเลยค่ะเห็นไหมท่วมเลยนี่สำหรับใครที่น้ำท่วมแบบนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์หน่อยนะคะอันนี้คุณแม่ก็ขับอย่างช้าๆนะคะทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราขับเร็วแล้วก็ไม่ระมัดระวังนะคะก็จะเกิดอุบัติเหตุค่ะพยายามอย่าใช้เบรกนะคะไม่งั้นอาจจะทำให้ผ้าเบรกลื่นได้ค่ะทำให้น้ำเข้าผ้าเบรกนะคะอันนี้คุณแม่ก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะอันนี้รถก็ติดมากๆเลยนะคะนี่อันนี้ใกล้จะถึงโรงเรียนของน้องสตังค์แล้วค่ะอันนี้น้ำก็ท่วมโรงเรียนของน้องสตังค์เหมือนกันนะคะวันนี้ฝนตกแรงมากๆเลยค่ะน้องสตังค์ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะนี่ทำไมหน้าโรงเรียนน้องสตังค์รถติดเยอะขนาดนี้เลยอันนี้คุณแม่ก็มาถึงหน้าโรงเรียนของน้องสตังค์แล้วค่ะหน้าโรงเรียนของน้องสตังค์นะคะก็ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะทำให้มีน้ำขังนะคะและรถก็ติดมากด้วยสาเหตุนะคะก็คือรถก็มารับเพื่อนๆกลับบ้านค่ะแล้วก็มีรถติดด้วยนะคะนี่อันนี้คุณแม่ก็มารับน้องสตังค์แล้วค่ะนี่ไงหน้าโรงเรียนของน้องสตังค์นะคะมีน้ำท่วมอยู่ด้วยค่ะแล้วน้องสตังค์ก็มาซื้อมาม่ากินนะคะนี่เดี๋ยวน้องสตังค์ก็จะเตรียมกลับบ้านแล้วค่ะนี่อันนี้น้ำก็เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆมารอพ่อแม่กลับค่ะมารับค่ะอันนี้น้องสตังค์ก็เดินกลับบ้านค่ะน้องสตังค์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะน้องสตังค์ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะขอให้รวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตังค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตังค์ด้วยนะคะจะได้พลาดคลิปใหม่ของน้องสตังค์อีกครั้งนะคะครั้งหน้าสตังค์จะเอาคลิปอะไรมาลงอีกก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สตังค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย